เวลาที่เราไปวัดหรือไปปฏิบัติธรรมเราเคยตั้งคำถามไหมครับว่าเรากำลังพยายามทำอะไรอยู่บางคนทำสมาธิเพราะอยากสงบบางคนทำเพราะอยากหายป่วยหรือบางคนทำเพราะไม่อยากเจอความทุกข์อีกแต่คุณรู้ไหมครับว่าในทางพระไตรปิฎกทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งหนีหรือทำให้มันหายไปแต่ทุกข์คือสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ต่างหากยินดีต้อนรับสู่ The Master's Decode ถอดรหัสปรมาจารย์ครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกหลักการทั่วไปของภาวนาจากคำสอนของดร.สุพีทุ่มทองเราจะใช้ AI ช่วยย่อยสัจธรรมอันลึกซึ้งให้กลายเป็นคู่มือการปฏิบัติที่จับต้องได้มาดูกันครับว่ากิจหรือหน้าที่ที่เราควรทำต่อความทุกข์และกิเลสที่แท้จริงคืออะไร เตรียมสมุดจดไว้ให้ดีแล้วไปฟังการถอดรหัสกันครับสวัสดีครับขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านอย่างอบอุ่นนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องหลักการทั่วไปของภาวนากันแบบเจาะลึกเลยครับสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เนื้อหาเราเข้มข้นมากทีเดียว คือต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับพวกเราที่อาจจะคุ้นเคยกับการฟังธรรมะหรือว่าสนใจการปฏิบัติตามแนวทางพุทธศาสนาอยู่แล้วเนี่ยข้อมูลชุดนี้ไม่ได้มาสอนเรื่องพื้นฐานแบบผิวเผินนะครับแต่มันคือการรื้อโครงสร้างความเข้าใจของเราใหม่หมดเลยครับจากการบรรยายของดร.สุพีทุมทองในหัวข้อวิปัสสนาภาวนาในพระไตรปิฎกครับการรื้อโครงสร้างความเข้าใจนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่เห็นภาพรวมที่ถูกต้องตั้งแต่ก้าวแรกเนี่ยเวลาพวกเราลงมือปฏิบัติจริงเรามักจะเผลอเอาเป้าหมายไปผูกติดกับเทคนิคย่อยๆค่ะใช่ครับแบบว่าวันนี้ฉันจะเดินจงกรมด้วยจังหวะแบบไหนดีอะไรอย่างนี้ถูกต้องค่ะหรือฉันจะควบคุมลมหายใจให้ละเอียดได้อย่างไรจนเราหลงลืมไปว่าเทคนิคเหล่านั้นไม่ใช่ปลายทางนะคะแต่หลักการทั่วไปของภาวนาที่แท้จริงนั้นมีเป้าหมายสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวค่ะนั่นก็คืออะไรครับคือการสร้างสภาพแวดล้อมในจิตใจให้พร้อมสำหรับการเกิดขึ้นของมรรคค่ะถ้าเราวางรากฐานผิดตั้งแต่แรกทิศทางมันจะเพี้ยนไปหมดเลยค่ะโหชัดเจนมากครับถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มตั้งไข่กันที่คำว่าภาวนาก่อนเลยดีไหมครับดีเลยค่ะเวลาพวกเราเลือกถึงคำนี้นะครับภาพจำมันมักจะเป็นการหลีกหนีความวุ่นวายไปอยู่ในห้องเงียบๆปิดไฟนั่งขัดสมาธิแล้วก็พยายามบังคับจิตใจไม่ให้คิดอะไรเลยหลายคนคิดแบบนั้นจริงๆค่ะคือเหมือนเราพยายามหาอะไรหนักๆมาทับความคิดเอาไว้แต่มุมมองจากข้อมูลชุดนี้เนี่ยภาวนาไม่ใช่การหนีโลกหรือการกดทับความรู้สึกเลยใช่ไหมครับไม่ใช่การกดทับเลยค่ะคือในทางพุทธศาสนานะคะคำว่าภาวนามีรากศัพท์ที่แปลว่าการทำให้เกิดมีขึ้นหรือการพัฒนาให้เจริญขึ้นค่ะอ๋อการทำให้เกิดมีขึ้นใช่ค่ะมันคือกระบวนการทำงานแบบองค์รวมไม่ใช่การแยกส่วนทำทีละอย่างนะคะข้อมูลชุดนี้ระบุชัดเจนเลยว่าภาวนาคือการบูรณาการหลักธรรมที่เราเรียกว่าโพธิปักขิยธรรม37ประการให้เข้ามาทำงานร่วมกันค่ะฟังดูเหมือนเป็นระบบใหญ่เลยนะครับเนี่ยใช่ค่ะลองนึกภาพเหมือนเรากำลังฟอร์มวงออร์เคสตรานะคะเราไม่ได้ต้องการให้ไวโอลินเล่นดังอยู่เครื่องเดียวแต่เราต้องการให้เครื่องดนตรีทุกชิ้นเล่นสอดประสานกันเพื่อสร้างบทเพลงที่สมบูรณ์ค่ะว้าวเป็นภาพที่ชัดมากครับหมายความว่าเวลาที่เราได้ยินคำว่าจิตภาวนามันก็ไม่ใช่แค่การเอาสติไปเพ่งที่จิตให้มันนิ่งสงบเป็นหินอย่างเดียวใช่ไหมครับถูกต้องเลยค่ะจิตภาวนาในความหมายที่แท้จริงคือการพัฒนาจิตโดยใช้ทั้งศีลสมาธิและปัญญาเข้ามาประกอบกันเป็นระบบนิเวศในจิตใจค่ะเข้าใจเลยครับหรืออย่างอีกคำหนึ่งที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆคืออินทรีย์ภาวนาตรงนี้ล่ะค่ะที่คนมักจะเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเยอะมากจริงครับพอพูดถึงอินทรีย์ซึ่งก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจผมเชื่อว่าหลายคนรวมถึงตัวผมเองด้วยเนี่ยมักจะคิดว่าอินทรีย์ภาวนาคือการสำรวมแบบปิดกั้นนะครับแบบปิดกั้นยังไงคะก็คือแบบอย่าไปมองอย่าไปฟังหนีไปอยู่ในป่าลึกๆจะได้ไม่ต้องรับรู้อะไรเลยแบบนั้นนะครับนั่นแหละค่ะคือการหนีไม่ใช่การพัฒนาค่ะฐานข้อมูลชุดนี้อธิบายไว้ลึกซึ้งมากเลยนะคะว่าอินทรียภาวนาไม่ใช่การหลับตาปิดหูหนีโลกค่ะเพราะเอาจริงๆเราหนีโลกได้ตลอดชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมคะจริงด้วยครับเราก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันกันอยู่ดีใช่ค่ะหัวใจของมันคือการเจริญสติปัญญาในขณะที่กระทบอารมณ์ค่ะหมายความว่าในขณะที่ตาเรากำลังมองเห็นรูปหรือหูเรากำลังฟังเสียงจิตของเรามีกลไกที่คอยคุ้มครองรักษาตัวเองได้ทันทีค่ะซึ่งกลไกที่ว่านี้จะทำงานยังไงครับ
กลไกนี้จะทำให้เราสามารถวางใจเป็นกลางหรือมีอุเบกขาได้ค่ะไม่ว่าสิ่งนั้นจะน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจก็ตาม เดี๋ยวนะครับขอแทรกนิดหนึ่งครับการมีอุเบกขาเวลาเจอกระทบเนี่ยในชีวิตจริงมันไม่ง่ายเลยนะครับอืมจริงค่ะเข้าใจเลย คือเวลาเราโดนเจ้านายด่าหรือเจอคนขับรถปาดหน้าเนี่ยความโกรธมันพุ่งขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยนะครับการที่เราจะบอกตัวเองให้วางเฉยมันก็เหมือนเราพยายามฝืนธรรมชาติหรือเปล่าครับกลไกนี้มันทำงานได้จริงหรือครับเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ การมีอุเบกขาในระดับอินทรียภาวนาเนี่ยไม่ใช่การกัดฟันทน หรือการสะกดจิตตัวเองว่าฉันจะไม่โกรธนะคะ อ้าวถ้างั้นมันคืออะไรล่ะครับแต่มันเกิดจากการที่ปัญญาเราทำงานเร็วพอค่ะ เร็วพอที่จะเห็นว่าความโกรธที่เกิดขึ้นนั้นมันตั้งอยู่ไม่ได้ มันเป็นแค่สภาวะชั่วคราวค่ะ อ๋อคือเห็นความจริงของมัน ใช่ค่ะ พอปัญญามันเห็นความจริงตรงนี้ จิตมันจะสลัดความยึดติดออกไปเองค่ะ แล้วความเป็นกลางมันจะปรากฏขึ้นมาเองตามธรรมชาติเลย ฮะเห็นภาพเลยครับนี่คือเหตุผลที่ภาวนาต้องเป็นการทำงานแบบองค์รวมไงคะ ถ้าเรามีแค่ความตั้งใจจะวางเฉย แต่ไม่มีปัญญาไปกำกับ มันก็คือการกดทับไว้ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ เป้าหมายสูงสุดของการภาวนา จึงการดึงเอาธรรมะทั้งหมดมารวมศูนย์กันที่จิตค่ะ เพื่อสกัดกั้นกิเลสใช่ไหมครับใช่ค่ะ เพื่อทำหน้าที่สกัดกั้นและทำลายกิเลสอย่างถอนรากถอนโคน ซึ่งสภาวะที่ธรรมะทั้งหมดมารวมตัวกันนี้เอง คือจุดที่เราเรียกว่า การทำให้มรรคมีองค์ 8 เกิดขึ้นค่ะ ชัดเจนเลยครับไม่ใช่การฝืนทนแต่การสร้างเครื่องมือให้พร้อมทำงานอัตโนมัติ ทีนี้ถ้าเป้าหมายคือการประกอบสร้างมรรคขึ้นมาข้อมูลก็นำเราไปสู่ประเด็นที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติเลยครับเรื่องอะไรคะ นั่นก็คือเรื่องของอริยสัจสี่ครับคือพวกเราที่ศึกษาธรรมะเนี่ยท่องกันได้หมดแหละครับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคฮะท่องกันจนขึ้นใจเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับแต่ปัญหาคือข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นว่าพวกเราส่วนใหญ่เข้าใจสัจธรรมเหล่านี้ในแง่ของปรัชญาครับแต่ลืมไปว่ามันมีกิจหรือหน้าที่ที่เฉพาะเจาะจงลงไปในแต่ละข้อด้วยตรงนี้2,000มากค่ะ และที่พังที่สุดคือเรามักจะทำหน้าที่สลับกันมั่วไปหมดเลยครับใช่เลยค่ะ อันนี้คือจุดบอดที่ใหญ่ที่สุดของนักปฏิบัติเลยก็ว่าได้ค่ะ พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่เพื่อให้เราเอามาท่องจำท่องบ่นเป็นบทสวดนะคะ แต่มันคือแผนการลงมือปฏิบัติที่ชัดเจนมากค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกลไกของหน้าที่ทั้ง 4 ประการนี้กันทีละสเต็ปเลยดีไหมครับได้เลยค่ะ เริ่มที่ข้อแรกคือทุกข์นะคะ ข้อมูลระบุว่าทุกข์ในที่นี้ครอบคลุมถึงอุปาทานขันธ์ห้าหรือความยึดมั่นถือมั่นในกายและใจของเราค่ะ แล้วหน้าที่ที่ถูกต้องที่เราต้องทำต่อความทุกข์คืออะไรครับกิจจริยาที่เราต้องทำต่อทุกข์มีชื่อเรียกว่าปริญญาค่ะ หมายถึงการกำหนดรอบรู้ หรือการเข้าไปทำความรู้จักมันอย่างแจ่มแจ้งค่ะการทำความรู้จักใช่ค่ะ ซึ่งกระบวนการทำความรู้จักนี้ไม่ใช่แค่มองผ่านๆนะคะ แต่มันมีการไต่ระดับความลึกซึ้งลงไปเป็นลำดับด้วยค่ะผมเห็นในบันทึกมีคำศัพท์เฉพาะที่แบ่งระดับของรู้ไว้อย่างน่าสนใจมากเลยครับเริ่มจากระดับแรกคือการรู้ตัวสภาวะหรือรู้ลักษณะเฉพาะของมันค่ะตรงนี้เราเรียกว่ายาตปริญญาใช่ไหมครับคือเหมือนเราแค่เห็นว่านี่คือรูปธรรมที่กำลังปวดนี่คือนามธรรมที่กำลังโกรธยังไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแค่ทำความรู้จักตัวตนของมันก่อนถูกต้องเป๊ะเลยค่ะยาตปริญญาหรือยาตปริญญาคือการแยกแยะสภาวะตามความเป็นจริงค่ะไม่เอาเรื่องราวมาปะปนไม่เอาเรื่องราวมาปะปนหมายถึงยังไงครับคือไม่มองว่าฉันปวดแต่เห็นแค่ว่ามีความรู้สึกปวดเกิดขึ้นที่รูปกายค่ะและเมื่อเราพิจารณาสภาวะเหล่านี้ไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องปัญญาของเราจะเริ่มเห็นพฤติกรรมของมันค่ะพฤติกรรมที่ว่ามันไม่เที่ยงใช่ไหมครับใช่ค่ะว่ามันไม่เที่ยงทนอยู่ในสภาวะเดิมไม่ได้และอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราหรือที่เรียกว่าอนัตตานั่นเองค่ะจนในที่สุดจิตมันจะเกิดความรู้สึกคลายความยึดติดเบื่อหน่ายที่จะไปแบกรับมันไว้ค่ะซึ่งการคลายความยึดติดในระดับนี้แหละครับที่บันทึกระบุว่าเราก้าวเข้าสู่ปหานะปริญญาเป็นการรอบรู้จนนำไปสู่การปล่อยวางเป็นสเต็ปที่ลึกซึ้งมากค่ะตรงนี้แหละครับที่ผมว่าคนส่วนใหญ่พลาดกันอย่างจังเลยครับเพราะเวลาเรามีความทุกข์เช่นเราป่วยหรือเราสูญเสียคนรักสิ่งแรกที่เรามักจะทำคือเราพยายามจะละมัน
หรือทำให้มันหายไปครับ ใช่เลยค่ะ คนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น คือเราไปวัดแล้วก็ถามพระอาจารย์ว่าทำยังไงความเศร้าจะหายไปทำยังไงความป่วยนี้จะหมดไป ซึ่งนี่คือการทำผิดหน้าที่อย่างแรงเลย ค่ะ อ่าฮะ และหน้าที่ของทุกข์คือสิ่งที่เราต้องกำหนดรู้คือปริญญาอย่างที่เราคุยกัน ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปละ หรือไปทำให้มันหายไปค่ะ เพราะเราสั่งมันไม่ได้ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ เราไม่มีทางสั่งให้ร่างกายไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตายได้ การพยายามทำแบบนั้น ก็เหมือนการที่เราเห็นฝนตกหนัก แล้วเราไปยืนชี้หน้าด่าฟ้า สั่งไม่ให้ฝนตกอะค่ะ โหเห็นภาพเลยครับ นอกจากฝนจะไม่หยุดแล้ว เรายังเหนื่อยฟรีอีกต่างหาก ใช่ไหมล่ะคะ เสียพลังงานเปล่าๆเลยค่ะ แปลว่าหน้าที่ของเราเมื่อฝนตกคือกางร่ม หรือหาที่หลบฝน เรียนรู้ที่จะรับมือกับมันตามความเป็นจริง แบบนี้แปลว่าเราต้องเปลี่ยนคำถามใหม่เลยสิครับ เปลี่ยนยังไงคะ แทนที่จะถามว่าทำยังไงให้หายป่วย เราต้องถามว่าทำยังไงเราถึงจะมีสติกำหนดรู้ และยอมรับความเจ็บป่วยที่กำลังเกิดขึ้นตามความเป็นจริงได้ โดยไม่ไปปรุงแต่งเพิ่ม ใช่ไหมครับ ทำหน้าที่ต่อทุกอย่างสมบูรณ์แล้ว คือรู้จักมันทนุปลุกโปร่งจนคลายความยึดติดได้เนี่ย กระบวนการนี้มันจะเชื่อมโยงพาเราไปสู่สัจจะข้อที่ 2 โดยอัตโนมัติเลยค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือสมุทัยหรือต้นเหตุแห่งความทุกข์ ซึ่งก็คือตัณหาหรือความทยานอยากนั่นเองนะครับ ใช่ค่ะ หน้าที่หรือกิจต่อสมุทัยนี้ต่างหากค่ะ ที่เรียกว่าปหานะ ซึ่งแปลว่าการละ การตัดทิ้ง หรือการทำลายเงื่อนไขไม่ให้มันเกิดค่ะ น่าสนใจมากครับ แต่การละตัณหาหรือกิเลสเนี่ยในทางปฏิบัติมันทำยังไงครับ คงไม่ใช่การไปยืนกัดฟันข่มใจ หรือใช้อำนาจความอดทนทื่อๆไปสู้กับมันใช่ไหมครับ ทำไมถึงคิดว่าไม่ใช่ล่ะคะ เพราะผมรู้สึกว่ายิ่งเราไปพยายามกดกิเลสไว้ มันยิ่งระเบิดออกมาแรงกว่าเดิมอะครับ นั่นเป็นเพราะกลไกการละมันมีหลายระดับค่ะ ในฐานข้อมูลนี้พูดถึงปหานะ 5 อย่าง ซึ่งจะขอเน้นย้ำ3ตัวที่เห็นภาพชัดที่สุดนะคะ ได้เลยครับ ตัวแรกคืออะไรครับ ตัวแรกคือการละที่เรียกว่าวิคัมพนะปะพานค่ะ นี่แหละค่ะคือการเอาหินไปทับหญ้าไว้ เป็นการข่มกิเลสไว้ชั่วคราวด้วยกำลังของสมาธิหรือสมถะค่ะ พอกำลังสมาธิคลายหญ้ามันก็งอกขึ้นมาใหม่ค่ะ อ๋อ แล้วถ้าเราอยากจะตัดหญ้าให้ขาดล่ะครับ ต้องใช้อะไร เราต้องใช้เครื่องมือที่คมกว่านั้นค่ะ คือการละในระดับตะทังคะปะพาน เป็นการละกิเลสด้วยการใช้ปัญญาหรือวิปัสสนา เข้าไปกำหนดรู้สภาวะที่เกิดดับเฉพาะหน้าในวินาทีนั้นเลยค่ะ แบบเรียลไทม์เลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะเรียลไทม์เลยพอปัญญามันเห็นความจริง กิเลสมันก็ไม่สามารถเกิดสืบต่อได้ในจังหวะนั้น เหมือนเราเอาเคียวไปเกี่ยวหญ้าขาดเป็นท่อนๆค่ะ แต่มันก็ยังไม่ใช่ที่สุดนะคะ เพราะรากมันยังอยู่ค่ะ แล้วที่สุดของการละคือแบบไหนครับ ที่สุดของการละคือสมุชเฉทะปหารค่ะ เป็นการละโดยเด็ดขาดถอนรากถอนโคนด้วยกำลังของมรรคค่ะ ถ้านำองค์มรรคมาประกอบกันสมบูรณ์เมื่อไหร่ กิเลสชนิดนั้นๆ จะถูกระเบิดทำลายทิ้งแบบไม่เหลือซากเลยค่ะ โห ระเบิดทิ้งเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แล้วมันจะไม่สามารถเกิดได้อีกเลยตลอดกาลด้วยค่ะ เห็นภาพกลไกการทำงานชัดเจนมากเลยครับ มรรคคือตัวทำลายรากถอนโคน ทีนี้มาถึงข้อที่ 3 ครับ คือนิโรธหรือนิพพาน หน้าที่ของเราต่อสัจจะข้อนี้คืออะไรครับ กิจต่อนิโรธเรียกว่าสัจฉิกิริยาค่ะ หรือแปลกว้างๆว่าการทำให้แจ้ง การเข้าไปประจักษ์แจ้งค่ะ อ่าฮะ การทำให้แจ้ง ตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจกลไกของนิพพานกันใหม่ก่อนนะคะ นิพพานไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่สวรรค์ชั้นสูงสุด หรือดินแดนลับแลที่เราต้องเดินเท้าไปค้นหาค่ะ อ้าว ไม่ใช่สถานที่เราหรือครับ ไม่ใช่ค่ะ แต่นิพพานคือสภาวะที่กิเลสและการปรุงแต่งถูกทำลายลง เป็นภาวะที่ความทุกข์ไม่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งสภาวะที่ว่างจากกิเลสนี้มันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติค่ะ มีอยู่แล้วเหรอครับ ใช่ค่ะ เหมือนกับความเงียบที่มีอยู่ตลอดเวลา แต่ถูกกลบด้วยเสียงรบกวนนั่นแหละค่ะ โอ้โห แปลว่าเราไม่ได้กำลังสร้างนิพพานขึ้นมา แต่เราแค่ต้องทำลายเสียงรบกวนออกไป แล้วเราก็จะประจักษ์กับความเงียบนั่นเองเหรอครับ หน้าที่ต่อมรรคก็คือสิ่งที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการเลยค่ะ คือคำว่าภาวนา การทำให้มรรคมันเกิดมีขึ้น ประกอบสร้างมันขึ้นมาในจิตใจของเรานั่นเองค่ะ ฟังแล้วทุกอย่างมันเชื่อมโยงเป็นวงจรเดียวกันหมดเลยนะครับ
คือเพื่อจะให้ผู้ฟังเห็นภาพลึกซึ้งยิ่งขึ้นเนี่ยผมอยากชวนมาขุดรากศัพท์ภาษาบาลีจากลายเอกสารชุดนี้หน่อยครับยินดีเลยค่ะ การขุดรากศัพท์จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ครับเพราะมันช่วยเปิดมุมมองแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับคำว่าอริยสัจและคำว่าทุกข์เนี่ยมันมีมิติความหมายลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ใต้ตัวหนังสือยังไงบ้างครับ ถ้าเราเจาะลงไปที่คำว่าอริยสัจก่อนนะคะ ในข้อมูลอธิบายไว้ถึง 4 มิติที่น่าทึ่งมากค่ะ ข้อแรกคือเป็นสัจจะที่พระอรหันต์แทงตลอดแล้วค่ะ ฮะแล้วข้อ2ล่ะครับ ที่สามารถเปลี่ยนสภาพบุคคลผู้ปุถุชน ให้กลายเป็นพระอริยะ หรืออย่างน้อยก็พระโสดาบันได้ทันทีที่เข้าไปรู้แจ้งค่ะ โห แค่รู้แจ้งก็เปลี่ยนสถานะได้เลย แล้วข้อสุดท้ายครับ ข้อ 4 คือ เป็นสัจจะที่เป็นความจริงแท้แน่นอนไม่เป็นอื่นค่ะ หรือที่ภาษาเฉพาะเรียกว่าตัทธตา ความเป็นเช่นนั้น และอวิทธตา ความไม่คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นเช่นนั้นค่ะ แค่คำเดียวแต่กินความหมายลึกถึงระดับกลไกการเปลี่ยนสภาวะจิตเลยนะครับเนี่ย แล้วคำว่าทุกขังล่ะครับ ที่พวกเราชอบบ่นกันว่า โอ้ยเป็นทุกข์จังเลย ชีวิตมันทุกข์จัง รากศัพท์จริง ๆ ของมันคืออะไรครับ ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นไฮไลท์เลยคำว่าทุกขัง ถ้าเราผ่าตัดแยกคำออกมา มันจะประกอบด้วย2 ส่วนค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างครับ คำแรกคือทุซึ่งแปลว่าน่ารังเกียจไม่น่ารักนำมาแต่เรื่องร้ายๆหรือเรื่องปวดหัวค่ะ ดร.สุพีท่านมีข้อเปรียบเทียบที่เห็นภาพสุดๆเลยนะคะ ยังไงครับ ท่านบอกว่าลองนึกภาพมีคนแปลกหน้าเดินเข้ามาตีสนิทกับเรา ดูเหมือนจะดีนะ แต่หารู้ไม่ว่าเขาแอบเอาเชื้อโควิดมาติดเราด้วยค่ะ โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เข้ายุคสมัยมากเลยครับ คือแบบนำความเจ็บป่วยนำปัญหาแฝงเข้ามาให้เรา โดยที่เราไม่รู้ตัว เอาแล้วคำว่าขังล่ะครับ คำว่าขังแปลว่าว่างเปล่าค่ะ ว่างเปล่า ถามนิดนึงครับ ว่างเปล่าจากอะไรครับ ก็ว่างเปล่าจากสาระทุกอย่างที่พวกเราใฝ่ฝันหาไงคะ มันว่างจากความเที่ยงแท้ ว่างจากความสุขที่ยั่งยืน และที่สำคัญที่สุดคือ มันว่างเปล่าจากความเป็นตัวเป็นตนที่เราจะสามารถไปสั่งการหรือควบคุมมันได้ค่ะ งั้นถ้าเอามารวมกันทุกขัง ก็คือสภาวะที่ไม่มีสาระอะไรเลย เป็นความว่างเปล่าที่แถมปัญหามาให้เราปวดหัวด้วย ใช่เลยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบในมุมคนทำงานนะครับ มันเหมือนการที่เราไปลงทุนลงแรงทุ่มเทให้กับโปรเจกต์หรือความสัมพันธ์บางอย่าง ที่นอกจากเราจะไม่ได้ผลตอบแทนอะไรกลับมาเลย ซึ่งก็คือความว่างเปล่า มันยังทิ้งหนี้สินและคดีความมาให้เราตามล้างตามเช็ดอีก อันนี้คือน่ารังเกียจ นี่มันคือการลงทุนที่ขาดทุนย่อยยับเลยนะครับเนี่ย เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงประเด็นมากๆค่ะ พอเราเห็นความจริงในระดับรากศัพท์แบบนี้ เราจะเข้าใจเลยนะคะว่า ทุกข์ในความหมายของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่อารมณ์เศร้าฝุ่มฝ่ายหรือน้ำตาไหลรินค่ะ แต่มันคืออะไรครับ แต่มันคือการที่เราหลงไปลงทุนกับความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยโทษภัยต่างหากค่ะ และเพื่อจะหลุดออกจากวงจรการขาดทุนนี้ เราก็ต้องไปดูที่คำว่านิโรธะค่ะ คำว่านิโรธะปกติเรามักจะแปลสั้นๆว่า ดับ หรือการดับทุกข์ แต่ถ้าเจาะรากศัพท์มันมีความหมายลึกกว่านั้นไหมครับ ลึกกว่ามากค่ะคำว่านิโรธะประกอบด้วยนิที่แปลว่า ไม่มี ปราศจากหรือออกไป ส่วนคำว่าโรธะแปลว่า การหมุนวน หรือการถูกจองจำอยู่ในคุกแห่งวัฏฏสงสารค่ะ พอเอามารวมกันละครับ พอมารวมกันนิโรธะจึงอธิบายสภาวะของการที่จิตหลุดออกจากการถูกจองจำหลุดพ้นจากการหมุนวนซ้ำซากเป็นภาวะความไม่เกิดของความทุกข์อีกต่อไปค่ะ หรือที่เรียกว่าอนุปาทะนั่นเองค่ะ แปลว่าไม่ใช่แค่ไฟดับแล้วมืดสนิทใช่ไหมครับ ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันคือการพังทลายคุกที่ขังเราไว้ออกไปเลยค่ะ หูฟังมาถึงตรงนี้ผมว่ามันนำไปสู่ประเด็นคำถามที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ ถ้าเป้าหมายคือการระเบิดคุกแห่งการหมุนวนนี้ทิ้ง ทิศทางหรือทางเดินที่ถูกต้องที่เราต้องก้าวเดินคืออะไรครับ เป็นคำถามสำคัญมากค่ะ และที่สำคัญกว่านั้น เราจะใช้เครื่องมืออะไร มาเป็นตัวชี้วัดว่าเรากำลังเดินถูกทางแล้ว เพราะในความเป็นจริงเนี่ยเวลาพวกเราไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม หลายคนอาจจะใช้ความอดทนมาเป็นตัวชี้วัดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรคะ เช่น วันนี้นั่งสมาธิได้2 ชั่วโมงโดยไม่ขยับเลย หรือตัวชี้วัดคือความสงบที่นิ่งสนิทจิตว่างเปล่าไม่คิดอะไรเลย แบบนี้ครับ จากหลักการที่เล่ามา ตัวชี้วัดเหล่านี้มันถูกไหมครับ ถ้าเราอ้างอิงจากธรรมจักรกับปวัตนสูตรที่ดร.สุพียกมาอธิบายนะคะ ตัวชี้วัดเหล่านั้นถือว่ายังไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงค่ะ การปฏิบัติที่ถูกต้องจะต้องหลีกเลี่ยงทางสุดโต่ง2 ทางด้วยกันค่ะ ทางแรกคืออะไรครับ ทางแรกคือการมาสุขลิกานุโยก
ค่ะ คือการมัวแต่หลงเพลิดเพลินในอารมณ์ที่พอใจ และทางที่สองคืออัตตกิลมัฐานุโยค คือการพยายามทรมานตัวเองบีบคั้นตัวเองให้ลำบากโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ อ๋อ แปลว่าการนั่งทนปวดนานๆ โดยไม่มีปัญญาประกอบ ก็เข้าข่ายข้อหลังนี้สิครับ ใช่ค่ะ เข้าข่ายเต็มๆเลย พระองค์ตรัสว่ามันเป็นทางที่เหนื่อยฟรี และไม่มีประโยชน์ค่ะ แล้วทางที่ถูกต้องล่ะครับ คืออะไร ทางที่ถูกต้องคือมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางค่ะ ซึ่งหน้าที่ของทางสายกลางไม่ใช่ทำให้เรานั่งนิ่งเป็นก้อนหินนะคะ แต่เป้าหมายของมันคือต้องทำให้เกิดดวงตาและญาณปัญญาค่ะ ดวงตาและญาณปัญญาหมายถึงอะไรครับ หรือในภาษาบาลีใช้คำว่าจักขุกรณี คือทำให้เกิดดวงตา และญาณกรณี คือทำให้เกิดญาณค่ะ มันต้องเป็นกลไกที่ทำให้เราเห็นความจริงไม่ใช่แค่นิ่งเฉยๆค่ะ แล้วอะไรคือเกณฑ์ตัดสินขั้นเด็ดขาดครับว่า เราปฏิบัติจนเกิดดวงตาแล้วจริง ตัวชี้วัดความสำเร็จที่ชัดเจนที่สุดเพียงประการเดียวคือสภาวะที่เรียกว่ามรรคเกิดค่ะ เกิดขึ้นในรูปแบบไหนครับ การที่มรรคเกิดหรือมรรคสมังคีเนี่ยหมายถึงการที่องค์ประกอบของมรรคทั้ง 8 ประการ ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิไปจนถึงสัมมาสมาธิ มารวมตัวกันและทำหน้าที่สอดประสานกันในจิตของเราอย่างสมบูรณ์แบบในชั่วขณะจิตเดียวนั้นเลยค่ะ ในชั่วขณะจิตเดียวเลย ใช่ค่ะ เหมือนเลนส์แว่นขยายที่รวมแสงอาทิตย์จนจุดไฟติดนะคะ เมื่อมรรค8มารวมพลังกันในเสี้ยววินาทีนั้น กิเลสที่ผูกมัดจิตใจเรามาแสนนานจะถูกระเบิดทำลายลงไปค่ะ โครงสร้างของความไม่รู้จะพังทลายลง ฟังดูทรงพลังมากเลยครับ เป้าหมายเบื้องต้นของการภาวนาจึงไม่ใช่การมีอิทธิฤทธิ์เหนือธรรมชาตินะคะ แต่คือการทำให้มรรคเกิด เพื่อเปลี่ยนสถานะทางจิตใจไปสู่ความเป็นพระโสดาบันค่ะ ซึ่งในเอกสารระบุว่าพระโสดาบันมีคุณสมบัติเด่น คือเป็นผู้มีทิฏฐิสัมปันโนใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ ทิฏฐิสัมปันโนแปลว่า ผู้ที่สมบูรณ์พร้อมด้วยความเห็นที่ถูกต้องตามกรอบของอริยสัจสี่ค่ะ คือรู้ชัดแล้วว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือหน้าที่ต่อทุกข์ค่ะ สุดยอดเลยครับ และที่น่าทึ่งคือ ในพระไตรปิฎกมีชื่อเรียกสถานะของผู้ที่มักเกิดนี้ถึง 9 ชื่อเลยนะคะ เพื่ออธิบายสภาวะอันยิ่งใหญ่นี้ค่ะ โอ้โห มีชื่อว่าอะไรบ้างครับ ลองยกตัวอย่างเด่นๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ตัวอย่างที่ลึกซึ้งมากนะคะ เช่นคำว่า ผู้มาสู่พระสัจธรรมนี้แล้ว หรือผู้เห็นสัจธรรมนี้ และที่คิดว่าทรงพลังที่สุดคือ ชื่อที่เรียกว่า ผู้ยืนอยู่ชิดประตูอมตะค่ะ ผู้ยืนอยู่ชิดประตูอมตะ ขนลุกเลยครับ หมายความว่ายังไงครับเนี่ย ลองจินตนาการดูนะคะ มันหมายความว่าท่านผู้นั้นได้เดินทางมาจนถึงหน้าประตูนิพพานแล้วค่ะ มือแตะอยู่ที่บานประตูแล้ว รอเพียงแค่การบ่มเพาะให้มรรคเกิดครบสมบูรณ์ในระดับที่สูงขึ้น ประตูแห่งความอมตะก็จะเปิดออกและท่านก็จะหลุดพ้นจากวัฏสงสารอย่างสิ้นเชิงค่ะ ผู้ยืนอยู่ชิดประตูอมตะ เป็นถ้อยคำที่สร้างแรงบันดาลใจได้มหาศาลจริงๆครับ สรุปภาพรวมของวันนี้ก็คือ เราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพื่อไปเอาสถิติว่า เรานั่งทนความเจ็บปวดได้กี่ชั่วโมง หรือเพื่อกดทับจิตใจให้หนีโลกใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ไม่ใช่เพื่อการนั้นเลย แต่เป้าหมายที่แท้จริง คือการนำองค์ประกอบของมรรคทั้ง 8 มาบูรณาการในจิต เพื่อเป็นอาวุธในการพังประตูแห่งความไม่รู้ และเข้าไปประจักษ์แจ้งต่อสัจธรรมความจริงนั่นเองครับ ถูกต้องที่สุดค่ะ และถ้าเราทำกิจหรือหน้าที่ต่ออริยสัจสี่ได้อย่างถูกต้องตรงตามกลไกที่มันควรจะเป็นมรรคก็จะเกิดขึ้นได้จริงค่ะ และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริงของการเจริญภาวนาค่ะ หลังจากที่เราได้ดำดิ่งลูไปเจาะลึกโครงสร้างเหล่านี้กันแล้วนะครับ ครั้งต่อไปที่ผู้ฟังทุกท่านเผชิญหน้ากับปัญหา ความเครียดความเจ็บป่วยหรือการสูญเสีย แทนที่เราจะตื่นตระหนก แล้ววิ่งหาปุ่มเพื่อลบความรู้สึกนั้นออกไป ลองเปลี่ยนแนวทางดูครับ ลองเปลี่ยนดูนะคะ ลองมานั่งมองสภาวะนั้นตรงๆ มองให้ทะลุถึงรากศัพท์ของมันเลยครับว่า มันก็แค่ความว่างเปล่าที่เข้ามารบกวน แล้วบอกกับตัวเองในใจว่า นี่ไง สิ่งที่ฉันมีหน้าที่ต้องทำความรู้จัก นี่คือกิจแห่งปริญญาที่ฉันต้องกำหนดรู้ บางทีการที่เราเลิกวิ่งหนีความทุกข์ อาจจะเป็นก้าวแรกที่แท้จริง ในการเดินออกจากคุกแห่งการหมุนวนนี้ก็ได้นะครับ และก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ ผมมี 3 สิ่งสำคัญมากๆ ที่อยากจะฝากผู้ฟังทุกท่านไว้ครับ 1. ขอเชิญชวนให้ผู้ฟังทุกท่านช่วยกันกด subscribe กดไลค์และกดแชร์สิ่งดีๆนี้ เพื่อส่งต่อความรู้ที่ลึกซึ้งแบบนี้ให้ผู้อื่นต่อไปครับ ใช่ค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ
2. อย่าลืมคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอ YouTube นี้ เพื่อเข้าไปรับฟังรายละเอียดการบรรยายฉบับสมบูรณ์ของอาจารย์ดรสุพีทุมทองกันนะครับ และ 3. ขอย้ำเลยนะครับ ว่าการบรรยายในคลิปเต็มนั้นมีอรรถรสน่าติดตามมากๆ และผู้ฟังยังจะรับความรู้เกี่ยวกับรากศัพท์ภาษาบาลีที่เข้าใจง่ายมากๆ แม้จะเป็นผู้ที่ไม่เคยรู้ภาษาบาลีมาก่อน ก็ฟังสนุกและได้ประโยชน์แน่นอนครับ รับรองว่าคุ้มค่ากับเวลาที่เข้าไปฟังแน่นอนค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าการถอดรหัสโครงสร้างภาวนาในวันนี้ จะช่วยพลิกมุมมองและเป็นเข็มทิศที่แม่นยำให้กับเส้นทางของทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมและมีความสุขกับการภาวนานะคะ